ทันชายหนุ่มจากนครสวรรค์ที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพเขาทั้งไฟแรงขยันฉลาดมีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งการันตีแต่ว่าพอได้เข้าทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่กลับไม่ได้รับโอกาสเพราะไม่มีเส้นสายถูกกฎไม่ให้แสดงฝีมือได้แต่ทำงานใช้แรงจิปาถะแทนที่จะได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนศึกษามาในระหว่างที่ต้องวิ่งหัวหมุนยกของตามคำสั่งของหัวหน้าทันก็เผลอทำกระเป๋าตังค์หล่นนี่ของคุณที่ทำหล่นค่ะแต่โชคดีที่มีผู้หญิงน่ารักดูดีคนหนึ่งเก็บแล้ววิ่งตามมาคืนให้แล้วนั่นทำให้ทันได้พบกับนางฟ้าเขาตกหลุมรักหญิงสาวผู้ใจดีคนนั้นในทันทีแต่ก็มารู้ที่หลังว่าเธอเป็นลูกสาวของประธานบริษัทที่เขาทำงานอยู่นั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นทันก็ยังตัดใจไม่ได้เขาได้แอบมองเธอทุกๆเช้าตอนที่กำลังขึ้นลิฟต์ไปทำงานจนได้รู้ว่าเธอชื่อครีมแต่ถึงทันจะมีกำลังใจทำงานพอได้เห็นหน้าครีมแต่งานก็ไม่ได้น้อยลงมีแต่จะหนักขึ้นอย่างไม่ยุติธรรมอย่างวันนี้ทันก็ต้องอยู่ทำงานเอกสารที่ไม่มีใครทำจนดึกอยู่คนเดียวในขณะที่คนอื่นออกไปสังสรรค์กันแล้วแม่ของทันก็มักจะส่งข้อความมาหาด้วยความเป็นห่วงบ่อยๆว่าถ้างานหนักก็กลับมาทำงานแถวบ้านก็ได้การที่ทันต้องทำงานจนดึกดื่นติดกันหลายคืนทำให้เขาเริ่มหมดกำลังใจและเริ่มคิดว่าจะลาออกทั้งที่ยังไม่ได้หางานใหม่ก็ตามเขาเริ่มคิดเศร้าๆว่าทั้งที่กว่าจะเข้ามาทำงานที่นี่ก็ลำบากแต่พอเข้ามาแล้วก็ไม่เห็นหนทางที่จะเติบโตได้เลยระหว่างทางกลับบ้านทันเกิดหิวขึ้นมาจึงล้วงกระเป๋าดูว่ามีเงินพอที่จะหาอะไรกินไหมก็มีกระดาษใบหนึ่งหล่นออกมาจากกระเป๋าของเขาทันแปลกใจว่าเป็นกระดาษอะไรมาอยู่ในกระเป๋าเขาได้ยังไงจึงได้หยิบขึ้นมาดูทันเห็นว่าเป็นแผนที่ของร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ทันอยู่และตอนนั้นก็มีเสียงแว่วๆลอยเข้ามาในหูของเขาลองไปสิไม่มีอะไรเสียหายหรอกลองไปดูเถอะในที่สุดทันก็เดินไปตามแผนที่ในมือจนเข้าไปในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งไม่นานก็เจอร้านที่ว่าร้านนั้นเหมือนเป็นแค่ซุ้มขายเครื่องดื่มหรือของกินเล่นในสวนเสียมากกว่าแต่น่าแปลกที่กลางดึกอย่างนี้ก็ยังเปิดอยู่และไม่มีคนเลยพอเข้าไปใกล้ทันก็ต้องแปลกใจเพราะร้านที่ว่าเป็นร้านขายแฮมเบอร์เกอร์ที่เหมือนกับร้านพวกฟู้ดทรัคที่กำลังเป็นที่นิยมทันเห็นคนขายท่าทางยังหนุ่มถึงจะเดาอายุไม่ออกดูใจดีพูดจาใจเย็นพอเห็นหน้าทันก็ทักถามว่าต้องการเบอร์เกอร์แบบไหนมีทั้งแบบกินแล้วมีความสุขแบบลืมเรื่องที่ไม่ต้องการจะจำหรือจะเป็นแบบที่ทำให้ความจำดีขึ้นก็มีนะครับทันมาถึงปุ๊บได้ยินคนขายพูดแบบนี้ก็สั่งอะไรไม่ถูกไม่รู้ว่าเป็นมุกหรือเปล่าคนขายจึงชวนทันคุยว่าช่วงนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลองเล่าให้เขาฟังสิจะได้แนะนำได้ทันจึงได้เล่าปัญหาที่เจอให้คนขายเบอร์เกอร์ฟังโอเคครับผมเข้าใจเรื่องแล้วถ้าอย่างนั้นรอสักครู่นะครับเมื่อคนขายเบอร์เกอร์ฟังทันเล่าปัญหาชีวิตจนจบก็พูดตอบรับออกมาก่อนที่จะหันกลับไปจัดเตรียมแฮมเบอร์เกอร์ไม่นานแฮมเบอร์เกอร์ที่ดูน่าอร่อยก็ถูกเสิร์ฟมาที่เบื้องหน้าของทันนี่
เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่ทำจากสมองมนุษย์ครับทันได้ยินคำอธิบายของคนขายเบอร์เกอร์ที่พูดอย่างยิ้มแย้มก็สะดุ้งและเขายังพูดต่อว่าให้ทันลองกินดูก่อนเพราะจะทำให้ชีวิตดีขึ้นด้วยความเหนื่อยและสับสนทำให้ทันไม่คิดพิจารณาอะไรอย่างถี่ถ้วนคิดไปว่าคนขายเบอร์เกอร์คงแค่พูดเล่นและตอนนี้ทันก็คิดว่าถ้าอะไรทำให้ชีวิตดีขึ้นเขาก็ยอมทำแฮมเบอร์เกอร์ก็เป็นของโปรดเขาจึงลงมือกินทันทีในวันรุ่งขึ้นบริษัทได้มีการประชุมใหญ่ซึ่งหัวหน้าของทันก็ให้เขาเข้าไปทำหน้าที่จดรายงานการประชุมด้วยการประชุมเป็นไปอย่างเคร่งเครียดเมื่อหัวข้อการประชุมเกี่ยวกับปัญหาต่างๆของบริษัทหนึ่งในนั้นก็คือการขาดทุนที่ต้นเหตุปัญหามาจากแผนกของทันในขณะที่หัวหน้าของทันเลี่ยงที่จะอธิบายอยู่ๆทันก็ได้ลุกขึ้นมาเสนอไอเดียที่จะใช้แก้ปัญหามิหนำซ้ำไอเดียที่ทันเสนอนอกจากจะช่วยแก้ปัญหาขาดทุนแล้วยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของบริษัทด้วยจนได้รับการชื่นชมจากบอร์ดบริหารตัวทันเองก็ยังแปลกใจว่าทำไมถึงได้คิดไอเดียเจ๋งๆแบบนี้ออกมาได้นั่นก็เป็นเพราะสมองในแฮมเบอร์เกอร์ที่ทันกินไปเมื่อคืนนั่นเองสมองนั้นเป็นของนักธุรกิจคนหนึ่งที่เก่งและมีประสบการณ์โดยวิธีการปรุงสุกพิเศษของคนขายเบอร์เกอร์ทำให้คนที่กินเข้าไปจะได้รับความคิดสติปัญญาและมุมมองต่างๆของเจ้าของสมองไปเป็นของคนกินและการเสนอไอเดียในการประชุมนี้ของทันก็ได้สร้างผลงานจนทำให้ท่านประธานต้องให้ความสนใจทั้งผู้บริหารและหัวหน้าแผนกอื่นๆต่างก็คิดที่จะดึงตัวทันมาทำงานให้ฝ่ายตัวเองเพียงแค่2 สัปดาห์หลังจากนั้นทันก็ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าแผนกใหม่ของตัวเองมีทั้งลูกน้องและแผนกที่ใหญ่กว่าแผนกเดิมที่เคยทำงานทันในตอนนี้มีสมองที่แล่นฉิวมากมีไอเดียใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเพราะแต่เดิมก็เป็นคนฉลาดอยู่แล้วและได้ผลจากแฮมเบอร์เกอร์ช่วยเสริมทำให้ดีขึ้นไปอีกและด้วยการทำงานของแผนกใหม่ทำให้ได้ประสานงานกับครีมทำให้ทันได้มีโอกาสใกล้ชิดเธอมากขึ้นจนในที่สุดทั้งคู่ก็เริ่มออกเดทไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆแต่ก็มีอุปสรรคใหม่เข้ามานั่นก็คือหยกพี่สาวแท้ๆของครีมกับไมเคิลแฟนของเธอที่หวังจะเป็นคนที่ได้ครอบครองบริษัทนี้แต่เพราะว่าครีมทั้งมีความสามารถและเป็นที่นิยมมากกว่าถ้าคบกับทันที่กำลังมาแรงอนาคตไกลอีกโอกาสของหยกคงไม่เหลือแน่ๆพวกเธอจึงวางแผนที่จะสกัดดาวรุ่งซะหน่อยแต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นระหว่างการประชุมในแผนกของทันอยู่ๆทันก็นึกอะไรไม่ออกสมองตื้อไปเฉยๆเหมือนลืมสิ่งที่คิดไปดื้อๆจนลูกน้องในที่ประชุมงงกันหมดทำให้ทันต้องขอตัวออกจากที่ประชุมไปก่อนเขารีบมาส่องกระจกในห้องน้ำเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองก็ต้องตกใจเมื่อเห็นลูกตาของตัวเองข้างหนึ่งกอกไปอีกทางโดยไม่รู้ตัวคืนนั้นทันก็ออกไปกินข้าวกับครีมแล้วตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังรวมถึงเรื่องแฮมเบอร์เกอร์ด้วยถ้าเธอคิดอะไรไม่ออกแบบนี้จะเป็นอันตรายนะเพราะงานของเธอกำลังรุ่งเลยมีคนอิจฉาจ้องจะล้มเธออยู่เยอะเอาอย่างนี้ไหมล่ะลองไปกินเบอร์เกอร์ที่ว่าอีกชิ้นดูสิทันได้ยินที่ครีมพูดก็ตกใจนิดหน่อยแต่คิดดูแล้วที่ครีมพูดก็มีเหตุผล
การที่ทันมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเขาไม่อยากเสียมันไปในที่สุดเขาก็มาที่ร้านเบอร์เกอร์แห่งนี้อีกครั้งคนขายเบอร์เกอร์บอกว่าสิ่งที่ทำให้ทันเป็นแค่แบบเบาๆช่วยทำให้ฉลาดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาไม่คิดเลยว่าทันจะทำได้ถึงขนาดนี้ทันบอกว่าตอนนี้เขาถอยไม่ได้อีกแล้วเขาต้องการกินเบอร์เกอร์ที่ได้ผลแรงขึ้นอีกคนขายเบอร์เกอร์เตือนให้ทันพอดีกว่าไหมยิ่งผลแรงมันก็ยิ่งมีผลข้างเคียงแต่ทันก็ยังยืนยันความต้องการของตัวเองไม่นานแฮมเบอร์เกอร์ที่ดูน่าอร่อยก็ถูกเสิร์ฟมาที่เบื้องหน้าของทันวันต่อมาทันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่สิฉลาดและมีไหวพริบดียิ่งกว่าเดิมเสียอีกถึงขนาดที่ว่านอกจากปัญหาในแผนกของตัวเองแล้วไม่ว่าเรื่องของแผนกไหนถ้ามาปรึกษากับทันก็ขี้คายได้อย่างง่ายดายแต่ในขณะเดียวกันความคิดของทันก็โหดเหี้ยมขึ้นใครที่อิจฉาขัดแย้งหรือไม่เห็นด้วยกับทันจะถูกทันวางแผนเล่นงานลับหลังให้ทำงานผิดพลาดจนถูกไล่ออกไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือมีตำแหน่งไหนก็ตามและคนพวกนั้นส่วนใหญ่ก็คือคนที่อยู่ในสังกัดของหยกกับไมเคิลทั้งคู่โกรธแค้นและรู้ว่าเป็นฝีมือของทันแต่ไม่มีหลักฐานเพราะทันวางแผนมาอย่างดีวันหนึ่งบริษัทก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อออเดอร์ใหญ่ของบริษัทมีปัญหาส่งไม่ทันทำให้เสียหายหลายล้านซึ่งนั่นเป็นหน้าที่โดยตรงของทันเขารู้ว่านี่เป็นฝีมือของหยกที่เล่นงานตัวเองทำให้คิดที่จะล้างแค้นในวันหนึ่งที่ฝนตกหนักรถตู้ของผู้บริหารของบริษัทกำลังวิ่งออกไปซึ่งนั่นเป็นรถประจำตำแหน่งของหยกกับไมเคิลซึ่งทันก็ได้วางแผนจ้างคนให้ตัดสายเบรกเรียบร้อยแล้วที่เขามีความคิดที่ชั่วร้ายขึ้นขนาดนี้ก็เพราะสมองในแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นที่2ที่กินเข้าไปนั้นเป็นของนักธุรกิจระดับแนวหน้าแต่ก็เป็นคนเจ้าเล่ห์นอกจากนั้นยังทำธุรกิจเถื่อนและเล่นงานคนจนตายไปเยอะมากจนเป็นสมองที่เต็มไปด้วยความคิดชั่วร้ายและรถตู้นั้นก็ได้วิ่งตกข้างทางจนไฟท่วมไม่มีใครรอดและทันก็ได้ยืนมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นราวกับว่าเขารู้แม้กระทั่งจุดที่รถจะเกิดเรื่องขึ้นแต่ทว่าศพที่อยู่ในรถตู้นั้นกลับไม่ใช่หยกหรือไมเคิลแต่กลับเป็นท่านประธานที่ยืมรถของหยกไปแทนแล้วหยกกับไมเคิลก็ถูกตำรวจจับตัวเพราะมีทั้งหลักฐานและแรงจูงใจว่าเป็นคนวางแผนฆ่าประธานเพราะต้องการที่จะฮุบบริษัทเอาไว้ใช่แล้วทั้งหมดเป็นแผนของทันที่จริงเขารู้ดีว่าใครเป็นคนอยู่ในรถตู้เพราะเป็นเขาเองที่จ้างคนไปทำให้รถของท่านประธานเสียจะได้ยืมรถของหยกไปใช้แทนและในคืนนั้นเขาก็ได้ไปที่ร้านเบอร์เกอร์อีกครั้งแต่ในครั้งนี้เขาเป็นฝ่ายที่นำวัตถุดิบมาเองสมองของประธานนี่คือสาเหตุที่ทำให้ทันต้องไปที่เกิดเหตุในวันนั้นคุณนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับได้ครับรอสักครู่เดี๋ยวผมจะจัดการให้เองแ
และเมื่อได้ความฉลาดของท่านประธานมาท่านก็ยิ่งฉลาดขึ้นก้าวสู่ตำแหน่งสูงขึ้นจนถึงจุดสูงสุดจากเด็กยกของสู่ประธานบริษัทท่านกำลังปลื้มกับข่าวของตัวเองในระหว่างที่กำลังขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องประธานบริษัทแห่งนี้คุณอยู่ไหนคะฉันมารอที่ห้องประธานแล้วนะโอเคจ้ะผมกำลังขึ้นไปแล้วอยู่ๆเกิดสิ่งผิดปกติกับร่างกายของท่านอยู่ๆเขาก็หน้ามืดจนพยุงตัวเองเอาไว้ไม่ได้สุดลงกับพื้นมีเลือดกำเดาไหลออกมาจากจมูกหยดลงพื้นไม่ปริมาณเลือดมันมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่จมูกแต่เลือดไหลออกมาจากทั้งหูปากแม้แต่ดวงตาของท่านเลือดได้ไหลออกมาจากทุกรูบนใบหน้าของเขาไม่หยุดแล้วเขาก็ล้มลงและหมดลมหายใจไปในเวลาไม่นานทันทีเขาตายเพราะว่าข้อมูลในสมองที่เยอะเกินไปข้อมูลใน 2-3 สมองและยังของตัวเองอีกที่ตีกันจนเกินกว่าร่างกายจะรับไหวลิฟต์เปิดออกที่ห้องของประธานครีมก็ได้เห็นร่างของทันที่นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นลิฟต์แต่ครีมกลับไม่ได้มีท่าทางตกใจแม้แต่น้อยเพราะนี่คือสิ่งที่เธอรออยู่ตั้งแต่แรกที่ครีมเก็บกระเป๋าตังค์ของทันได้ไม่ใช่เป็นเพราะทันทำตกเองแต่เป็นครีมที่เป็นคนแอบหยิบออกมาเองเพื่อที่จะได้ใส่แผนที่ของร้านเบอร์เกอร์ไว้เพื่อให้ทันไปตอนที่ทันเล่าเรื่องที่เขากินแฮมเบอร์เกอร์ทำให้ฉลาดขึ้นครีมเองก็รู้อยู่แล้วและเป็นคนที่สนับสนุนให้ทันกินอีกที่คาดไม่ถึงก็คือทันถึงกับวางแผนฆ่าพ่อของเธอและกำจัดพี่สาวของเธอแต่ครีมก็ต้องขอบใจทันที่ทำให้เธอได้สิ่งที่ต้องการมาครีมนั้นเป็นคนฉลาดที่มี IQ ถึง280จนทำให้พี่สาวของเธอต้องหวาดกลัวและเธอก็รู้เรื่องร้านแฮมเบอร์เกอร์นั้นอยู่แล้วรวมถึงคาดได้ว่าต้องส่งผลข้างเคียงบางอย่างเธอจึงไม่คิดที่จะลองดูเองเมื่อเห็นประวัติของทันครีมจึงคิดที่จะทดสอบดูเผื่อว่าเธอจะได้ตัวหมาช่วยแผนของเธอแต่ปรากฏว่าหมาตัวนี้กลับทำให้ฝันของเธอเป็นจริงเร็วขึ้นกว่าที่คิด